สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาคั่วกิ้งเนื้อคีโตมาฝากกันเลยค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะหั่นตะไคร้ไว้เรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะเนื่องจากว่าการกินคีโตเนี่ยเวลาเนื้อเราต้องใช้เนี่ยมันก็จะทำให้ระบบเผาผลาญนะคะรวมถึงท้องอืดง่ายนะคะทีนี้เราจะมาหั่นเนื้อแล้วก็สับกันนะคะเพื่อที่จะไปทำในส่วนของคั่วกลิ้งเนื้อคีโตกันนะคะซึ่งเราต้องใช้สมุนไพรช่วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเนื่องจากบางทีเนี่ยเหมือนเรากินไปเยอะๆอย่างเงี้ยท้องเราจะอืดนะคะเราก็จะใส่น้ำมันดีๆนะคะนั่นก็คือน้ำมันรำข้าวนะคะหลังจากนั้นนะคะใช้เครื่องแกงคีโตลงไปนะคะผัดให้เครื่องแกงหอมนะผัดเครื่องแกงหอมเลยนะแล้วเราจะใช้เนื้อสับนะคะที่เราสับไว้เมื่อกี้นะคะสับนี้ไม่ต้องละเอียดเยอะนะคะเพราะถ้าละเอียดเยอะมันจะไม่ค่อยอร่อยเนาะนี่นะคะเนื้อสับลงไปค่ะน้ำซุปค่ะคั่วอะไรนะคะคั่วอะไรนะคะคั่วไปจนแห้งนะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะจนกว่านะคะมันจะแห้งคั่วกิ้งต้องแห้งนะคะเราจะได้รสชาติที่เข้มข้นนะคะคั่วนะคะจนแห้งที่สุดเท่าที่เราต้องการนะอันนี้ยังมีมันออกมาเห็นไหมเอาแห้งๆเลยนะคะตะไคร้นะคะเพื่อที่จะชูรสสมุนไพรด้วยนะคะเห็นไหมเราคั่วต่อค่ะตามด้วยซีอิ๊วขาวคีโตนะคะน้ำปลาคีโตคั่วผงให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟพร้อมใบมะกรูดซอยนะคะแค่นี้เราก็จะได้นะคะคั่วกลิ้งเนื้อคีโตกันแล้วค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับคั่วกลิ้งนะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับคั่วกลิ้งเนื้อคีโตค่ะแบบสมุนไพรเต็มๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ